ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการปลูกต้นกระเจียวป่าสำหรับวิธีการปลูกต้นกระเจียวป่าจะคล้ายๆกับวิธีการปลูกต้นกระชายนะครับสามารถปลูกได้2วิธีที่1นะครับการปลูกโดยการใช้เง่าแก่ๆนะครับที่ฝังอยู่ใต้ดินเอาไปปลูกและก็วิธีที่2ก็คือการแยกลำต้นไปปลูกนะครับคลิปนี้ผมจะพาไปดูวิธีการปลูกโดยใช้การแยกลำต้นไปปลูกนะครับอันนี้เป็นต้นกระเจียวป่าที่ผมปลูกไว้ใต้ต้นไม้ป่านะครับสำหรับพฤติกรรมทางธรรมชาติของต้นกระเจียวป่านะครับมันจะชอบขึ้นอยู่ใต้ร่มรำไรนะครับถ้าท่านผู้ชมที่ปลูกไม้ป่าเราสามารถเอาต้นกระเจียวป่าไปปลูกไว้ข้างๆต้นไม้ป่าได้เลยนะครับต้นกระเจียวป่าที่ผมปลูกบริเวณนี้นะครับผมเริ่มปลูกโดยใช้ลำต้นเดียวนะครับพอเราปลูกไปนะครับมันก็จะแตกกอออกมาแบบนี้นะครับลักษณะการแตกกอก็จะคล้ายๆกับกระชายหรือพวกข่านะครับท่านผู้ชมพฤติกรรมของมันก็คือมันจะแตกหน่อออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะขุดต้นกระเจียวป่าที่ผมปลูกไว้ตรงนี้เอาไปปลูกนะครับนี่ครับลักษณะของเง่ากระเจียวป่าที่อยู่ใต้ดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราขุดไปปลูกเราก็แยกเป็นต้นแบบนี้นะครับในการขุดกระเจียวป่าเอาไปปลูกท่านผู้ชมอย่าขุดไปทั้งกอนะครับเราควรที่จะขุดไปนะครับแล้วก็แบ่งต้นกระเจียวไว้ในกอนั้นสัก 2-3 ต้นนะครับเพื่อที่จะให้เขากระจายหน่อออกมาอีกนะครับก็เหมือนกับการขุดข่าเอาไปปลูกนะครับท่านผู้ชมพอเราขุดต้นกระเจียวป่าเสร็จแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะตัดใบต้นกระเจียวป่าออกแบบนี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันการคายน้ำนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะตายนะครับท่านผู้ชมพอเราปลูกไปแล้วต้นกระเจียวป่าเขาก็จะแทงหน่อออกมาใหม่นะครับจากต้นแม่ของมันบริเวณที่ผมจะปลูกต้นกระเจียวป่านะครับผมจะปลูกอยู่ใต้ร่มต้นสะเดาถวายที่ผมปลูกไว้บริเวณนี้นะครับจะปลูกข้างๆริมรั้วให้มันยาวไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมปลูกไปตามริมรั้วเลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกนะครับวิธีขุดหลุมปลูกนะครับเราไม่ต้องขุดหลุมลึกมากนะครับท่านผู้ชมผมก็จะขุดแล้วก็พรวนดินไปในตัวเลยนะครับก็แค่นี้นะครับวิธีการขุดทีนี้เราก็เอาต้นกระเจียวป่ามาปลูกนะครับเสร็จแล้วต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาปลูกต้นนี้บ้างนะครับระยะห่างในการปลูกระหว่างกอนะครับผมจะปลูกห่างกันประมาณศอกหนึ่งนะครับหลุมนี้ผมจะปลูก2ต้นเลยนะครับช่วงเวลาที่เหมาะในการปลูกต้นกระเจียวป่าก็คือช่วงที่ฝนตกชุกๆนะครับเพราะว่าดินมันจะมีความชื้นแล้วก็เวลาที่เราปลูกไปแล้วนะครับอัตรารอดมันจะสูงนะครับถ้าท่านผู้ชมปลูกในช่วงที่มันแล้งนะครับในช่วงแรกเราต้องรดน้ำนะครับพอรากมันเดินดีแล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับพอเราปลูกเสร็จก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูดอกกระเจียวป่าที่ผมปลูกผ่านมาประมาณ1 เดือนครึ่งนะครับว่าหลังจากที่เราปลูกต้นกระเจียวป่าไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับต้นกระเจียวป่าพอเราปลูกไปแล้วนะครับบางต้นเขาก็จะแทงหน่อออกมาแบบนี้ต้นนี้ใบเขาจะไหม้นะครับใบเขาเจอแดดต้นนี้ก็ยังอยู่นิ่งๆนะครับส่วนต้นนี้เขาก็จะแทงยอดออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับแทงยอดจากต้นเดิมต้นกระเจียวป่าพอเขาเริ่มตั้งตัวได้นะครับเขามีรวงมีรากแล้วเขาก็จะออกหน่อด้านข้างนะครับก็จะคล้ายๆกับพืชจำพวกต้นกระชายนะครับพวกต้นข่าต้นตะไคร้นะครับลักษณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมหรือท่านผู้ชมจะปลูกต้นกระเจียวป่าในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมปลูกอยู่ใกล้ต้นผักหวานป่านะครับนี่ครับอันนี้เป็นต้นกระเจียวป่าที่ปลูก
ใกล้ต้นผักหวานป่ามันอยู่ด้วยกันได้นะครับฝั่งนี้ผมจะปลูกข้างๆต้นสะเดาถวายนะครับอยู่ข้างๆต้นสะเดาเลยนะครับที่ผมต้องปลูกชิดใกล้ต้นสะเดาเพราะว่าผมกันวัวควายผมมันไม่เหยียบนะครับนี่ครับจะปลูกในลักษณะแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นกระเจียวป่าที่ผมปลูกไว้ใต้ต้นไม้ป่าด้านอื่นบ้างนะครับครับบริเวณนี้นะครับผมปลูกต้นกระเจียวไว้หลายกอเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นต้นกระเจียวดอกสีชมพูนะครับหรือกระเจียวหวานนี่ครับต้นกระเจียวหวานจากที่ผมสังเกตดูนะครับเวลาเขาออกดอกเขาจะมีต้นก่อนนะครับแต่ต้นกระเจียวป่าดอกสีขาวเวลาที่เขาออกดอกนะครับพอฝนตกมาเขาก็จะแทงดอกออกมาก่อนนะครับต้นจะตามมาทีหลังอันนี้เป็นต้นกระเจียวป่านะครับทางนี้ก็มีอยู่กอใหญ่นะครับนี่ครับสำหรับดอกกระเจียวป่านะครับปีหนึ่งเราก็จะได้กินดอกเขาครั้งหนึ่งนะครับพอถึงต้นฤดูฝนนะครับพอฝนตกมาใหม่ๆเขาก็จะแทงดอกออกมาเมนูนะครับแถวบ้านผมเขาก็จะเอาดอกกระเจียวป่านะครับไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือไม่ก็แกงกะทินะครับแกงกะทิก็อร่อยนะครับนี่ครับก่อนนี้ก็หลายปีแล้วนะครับก็เริ่มจากการปลูกกระเจียวป่า1ต้นนะครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นบ้างนะครับผมปลูกไม้ป่านะครับบนที่นาผมใช้เวลาปลูกนะครับ4 ปีถึงเสร็จนะครับในเนื้อที่8 ไร่ก็ไม่ได้ปลูกเต็มนะครับเพราะมันเป็นที่นาผมก็จะปลูกไม้ป่าบริเวณคันคูนะครับที่ผมยกร่องแล้วก็แนวตรงกลางที่ผมดันนานะครับทำเป็นบริเวณที่ปลูกไม้ป่านะครับในปีที่4นะครับพอผมปลูกไม้ป่าเสร็จแล้วในปีต่อมานะครับผมก็มีเวลานะครับที่จะทำอย่างอื่นเราก็สบายขึ้นนะครับท่านผู้ชมงานก็จะเป็นการปลูกเสริมนะครับปลูกแซมผมก็จะเอากระเจียวป่านะครับค่อยๆขยายปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงไหนที่พอปลูกไผ่สังหมดได้ผมก็จะปลูกแซมในไม้ป่านะครับในอนาคตผมก็จะวางแผนที่จะขยายนะครับต้นกระเจียวป่าให้มันเต็มพื้นที่นะครับค่อยๆขยับขยายปลูกปีละนิดปีละหน่อยนะครับท่านผู้ชมปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มเองนะครับครับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับครับสวัสดีครับ